ด็อกเตอร์โนคือภาพยนตร์ที่เปรียบเสมือนเป็นจุดเริ่มต้นของแฟรนไชส์หนังเจมส์บอนด์ซึ่งแฟรนไชส์นี้ก็ยังคงความยิ่งใหญ่ในโลกภาพยนตร์มายาวนานถึง6ทศวรรษแต่ทุกคนทราบหรือไม่ครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการนำนวนิยายเจมส์บอนด์มาดัดแปลงเป็นฉบับไลฟ์แอคชั่นถ้าเราย้อนกลับไปให้ไกลกว่านั้นจะพบว่าเคยมีความพยายามในการสร้างภาพยนตร์เจมส์บอนด์มาก่อนแล้วและนั่นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Casino Royale ที่ออกฉายในปี 1954 หรือถ้านับจนถึงปี 2024 นี้ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็จะมีอายุครบ 70 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเอียน เฟลมิงเขียนและตีพิมพ์นวนิยายเจมส์บอนด์เรื่องแรกอย่าง Casino Royale ในปี 1953 นวนิยายเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากเกเกอรี่ ราทอฟผู้อำนวยการสร้างประจำสถานีโทรทัศน์ CBS ในขณะนั้นชายคนนี้จึงได้ติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์นวนิยายเรื่องดังกล่าวจากเฟลมิงเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 1954 โดยได้สิทธิ์ในนวนิยายเป็นเวลา 6 เดือนเมื่อได้ลิขสิทธิ์มาแล้วเขาก็นำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์สั้นความยาวเกือบ1 ชั่วโมงออกอากาศทางโทรทัศน์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 ตุลาคม ปี 1954 ดังนั้นนี่จึงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เจมส์บอนด์ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์นั่นเองครับนักแสดงชายผู้สวมบทบาทเป็นเจมส์บอนด์ในครั้งนี้คือแบร์รี่ เนลสันซึ่งเขาเป็นนักแสดงชาวอเมริกันครับสาเหตุเป็นเพราะว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้มีการเปลี่ยนให้เจมส์บอนด์เป็นสายลับชาวอเมริกันแทนที่จะเป็นสายลับชาวอังกฤษเหมือนอย่างในต้นฉบับครับนักแสดงท่านนี้มีส่วนสูงอยู่ที่ 183 เซนติเมตรหรือราว 6 ฟุตซึ่งก็สูงเท่ากับเจมส์บอนด์ในฉบับนวนิยายเลยและเขาก็มีอายุราว 37 ปีในขณะที่รับบทนี้ครับลินดา คริสเตียนรับบทเป็นวาเลรี่ มาติสนางเอกของเรื่องนี้ซึ่งตัวละครนี้มาแทนที่เวสเปอร์ลินในนวนิยายต้นฉบับในขณะที่วายร้ายของเรื่องนี้ยังคงเป็นเลอชิฟเฟอร์ตามเดิมซึ่งรับบทโดยปีเตอร์ ลอเร่ปิดท้ายด้วยผู้ช่วยของบอนในครั้งนี้คือคาเรนซ์ ไลเตอร์ซึ่งตัวละครนี้ก็มาแทนที่เฟลิกซ์ ไลเตอร์ครับอีกทั้งยังเป็นสายลับอังกฤษแทนที่จะเป็นสายลับอเมริกันเหมือนอย่างในต้นฉบับรับบทโดยปีเตอร์ เพทครับสำหรับพล็อตในภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวมีดังต่อไปนี้ครับเจมส์บอนด์ถูกลอบยิงในขณะที่เขากำลังจะเข้าไปในคาสิโนรอยัลแต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้เมื่อเข้าไปในคาสิโนบอนด์ได้พบกับคาเรนซ์ ไลเตอร์สายลับชาวอังกฤษซึ่งไลเตอร์ได้อธิบายภารกิจให้บอนด์ฟังโดยบอนด์จะต้องเอาชนะเลอชิฟเฟอร์ซึ่งเป็นหัวหน้าสายลับโซเวียตที่ประจำอยู่ฝรั่งเศสเนื่องจากเลอชิฟเฟอร์นำเงินของหน่วยข่าวกองโซเวียตมาผ่านกับการเล่นพนันจำนวนมากเขาจึงต้องหาทางนำเงินกลับคืนมาให้ได้ไม่เช่นนั้นเขาจะถูกปลดออกจากหน่วยในระหว่างนั้นบอนด์จึงได้พบกับเวเลรี่ มาติสอดีตคนรักของเขาซึ่งตอนนี้เธอเป็นคนรักของเลอชิฟเฟอร์แล้วบอนด์จึงได้พูดคุยกับมาติสอีกครั้งโดยที่เขารู้ว่าเลอชิฟได้แอบดักฟังพวกเขาอยู่บอนด์เอาชนะเลอชิฟในเกมบาคาร่าได้แต่เมื่อเขากลับมาที่ห้องพักในโรงแรมเขาก็เผชิญหน้ากับเลอชิฟเฟอร์และลูกสมุนซึ่งข่มขู่ว่าหากบอนด์ยังเอาชนะเขาอีกชีวิตของวาเลรี่จะตกอยู่ในอันตรายเมื่อเผชิญหน้ากันในเกมบาคาร่าอีกครั้งบอนด์จึงพ่ายแพ้แต่ในตอนนั้นเขาก็ได้รับเงินเดิมพันเพิ่มจากใครสักคนหนึ่งเพื่อให้เขากลับเข้าไปในเกมได้อีกครั้งและบอนด์ก็พลิกสถานการณ์เอาชนะเลอชิฟเฟอร์ได้ในที่สุดครับวาเลรี่หายตัวไปในขณะที่บอนด์ถูกโซตานลูกสมุนของเลอชิฟเฟอร์ใช้ปืนที่ซ่อนอยู่ในไม้เท้าข่มขู่ให้เขากลับไปที่ห้องเมื่อบอนด์กลับมาถึงก็ได้หาที่ซ่อนเช็คขึ้นเงินรางวัลไว้ก่อนที่จะพบกับวาเลรี่ซึ่งความจริงแล้วเธอคือสายลับของฝรั่งเศสและเธอคือคนที่ให้เงินเดิมพันเพิ่มแก่บอนด์นั่นเองทั้งสองถูกเลอชิฟเฟอร์จับตัวไว้โดยบอนด์ถูกมัดไว้ที่อ่างอาบน้ำก่อนจะถูกทรมานด้วยการดึงเล็บเท้าเพื่อให้บอนด์เอาเช็คขึ้นเงินรางวัลมาให้เขาซึ่งถ้าเทียบเหตุการณ์นี้กับภาพยนตร์เรื่อง Casino Royale ฉบับของแดเนียล เครกมันก็คือฉากที่เราเห็นนี้เลยครับส่วนการทรมานแบบไหนจะเจ็บปวดมากกว่ากันนั้นผมไม่ขอตัดสินแล้วกันครับวาเลรี่จึงบอกที่ซ่อนของเช็คฉบับนั้นแล้วใช้โอกาสนี้ช่วยเหลือบอนด์ให้หลุดพ้นจากพันธนาการบอนด์ต่อสู้กับลูกสมุนของเลอชิฟเฟอร์ก่อนที่จะยิงปืนปะทะกับเลอชิฟทั้งคู่ที่บาดเจ็บและเหนื่อยล้าได้นั่งบนเก้าอี้เพื่อเจรจากันในขณะที่วาเลรี่เผลอเธอก็ถูกเลอชิฟเฟอร์กุมตัวไว้เพื่อใช้เธอเป็นโล่ป้องกันไม่ให้บอนด์ทำอะไรเขาได้แต่วาเลรี่ดิ้นหลุดออกมาได้
และบอนก็จัดการสังหารลูซิเฟอร์ในที่สุดเรื่องราวจึงจบลงเพียงเท่านี้ครับดังนั้นณปัจจุบันนี้คาสิโนรอยัลจึงเป็นนวนิยายเจมส์บอนด์ที่ถูกนำมาสร้างมากที่สุดถึง3ครั้งได้แก่ฉบับภาพยนตร์โทรทัศน์ปี 1954 ที่เรากำลังพูดถึงในครั้งนี้ฉบับภาพยนตร์ตลกล้อเลียนปี 1967 และฉบับอย่างเป็นทางการปี 2006 นั่นเองครับก่อนจากกันไปอย่าลืมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันหน่อยครับว่ารู้สึกอย่างไรกับเรื่องราวที่ได้นำมาฝากกันในครั้งนี้บ้างสำหรับวันนี้ช่องบอลแฟน Forever ก็ขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ